จินตนาการนะครับลองนึกถึงเมืองที่บ้านทุกหลังไม่มีหลังคาแต่เหมือนมีก้อนหินทับทั้งเมืองเอาไว้ครับเพราะทั้งหมดนั้นคือภูเขาทำหน้าที่เป็นหลังคาให้เมืองนี้เรียบร้อยแล้วฟังดูเหมือนเรื่องแต่งนะครับแต่เมืองนี้ไม่อยู่จริงอยู่ทางใต้ของสเปนที่บ้านทั้งเมืองสร้างแทรกใต้ผาหินเขาไม่ต้องทำฝ้าเพดานนะใต้หินภูเขานี่แหละเป็นฝ้ากับเป็นกำแพงไปแล้วเจ๋งดีอ่ะและห่างจากที่นี่ไม่ถึงชั่วโมงครับมีอีกเมืองที่สร้างอยู่บนขอบหน้าผาสูงกว่า100 เมตรมีสะพานที่ต้องมองจากมุมหนึ่งถึงจะเข้าใจว่ามันตั้งอยู่ได้ยังไงนั่นคือโรงแรมเรานะนั่นคือจุดที่เรามานะทุกคนเนี่ยลงมาเยอะขนาดเนี้ยนี่คือจุดสวยมากๆของรอนด้าต้องมานะรวมถึงบุกเบิกสู้วัวกระทิงให้กลายมาเป็นแบบที่เราคุ้นเคยแบบวันนี้ด้วยนะเดินเข้าไปได้เลยเหรอว้าวหุยทุกคนไม่คิดว่าเกิดมาจะได้มาเหยียบของจริงเมืองหนึ่งซ่อนอยู่ใต้ภูเขาส่วนอีกเมืองหนึ่งท้าทายแรงโน้มถ่วงอยู่บนหน้าผาและเราจะเดินทางไปทั้ง2 เมืองนี้ในวันเดียวกันครับกับเซเตนินเดอลาสโบเดกาสและรอนดาแห่งประเทศสเปนสวัสดีครับทุกคนนะครับต้อนรับเข้าสู่ Go Win Go นะครับในเช้าบรรยากาศสดใสจากประเทศสเปนนะครับโอลานะครับก็เป็นประเทศที่มีโอกาสมาครั้งที่3แล้วนะฮะแล้วตอนนี้ผมอยู่ทางใต้ของสเปนครับนี่คือมาลากานะฮะแต่คลิปนี้เราไม่ได้เที่ยวมาลากากันนะครับผมจะขับไป2 เมืองครับที่เรียกได้ว่ามีเอกลักษณ์คือเมืองนึงเนี่ยไม่เคยไปเมืองนึงเคยไปมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับซึ่งเมืองนึงเนี่ยมันเป็นเมืองที่แปลกมากเพราะว่ามันเป็นเมืองที่ถูกหินทับทั้งเมืองหลายคนงงว่าหินทับมันเป็นยังไงใช่ไหมเดี๋ยวจะพาไปดูนะฮะส่วนอีกเมืองนึงครับเป็นหนึ่งในเมืองที่แบบโหสร้างบนหน้าผาแล้วมันมีสะพานที่สวยมากครับแล้วเราจะไปนอนเมืองนั้นด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะขับรถไปกันนะครับเดี๋ยวออกจากมาลากาขอแวะซื้อของกินตอนเช้าก่อนนะฮะทุกคนโอเคครับถ้าพร้อมแล้วไปกัน Hola buen día แปลว่า สวัสดี Good morning โอเคคำมันซ้ำแล้วเดี๋ยวเทปหน้าต้องหาคำใหม่อันนี้คือบรรยากาศยามเช้านะครับใช่จริงๆมันก็ไม่เช้าหรอกมัน9 โมงแล้วแต่มันดูเช้าสำหรับเขาไม่น่าจะตื่นเร็วกันมากแดดมันจะแรงอย่างนี้นะครับทั้งวันนะมืดจริงๆเนี่ยคือประมาณเกือบ4 ทุ่มนะครับพระอาทิตย์ถึงจะตกนี่คือช่วงหน้าร้อนนะไปขึ้นรถกันเถอะรอบนี้นะครับเราจะไปรถทริปกันที่สเปนตอนใต้กันนะครับโดยเราขับออกมาจากเมืองมาลากาครับแล้วก็ไปตามเมืองต่างๆซึ่งเวลาเรามาเที่ยวที่ยุโรปแบบนี้นะครับสิ่งหนึ่งครับที่หลังๆเนี่ยผมไม่ค่อยได้ทำแล้วนะครับคือการพกเงินสดเยอะๆครับคือตั้งแต่พกยูทริปใบนี้มาแทนนะฮะเราก็ซื้อของหรือว่าเติมน้ำมันก็จ่ายได้สบายๆฮะแถมยังได้เรทที่ดีที่สุดอีกด้วยนะหรือถ้าเรามีแพลนนะครับจะมาเที่ยวยุโรปอยู่แล้วครับเราสามารถแลกล่วงหน้าตอนที่เงินยูโรเนี่ยเรทดีๆเก็บไว้ได้ตั้งแต่อยู่ที่ไทยเลยนะแค่นี้ก็ไม่ต้องพกเงินสดนะครับให้กังวลว่าจะหายแล้วครับตอนนี้กลายเป็นว่าจะไปไหนก็ต้องมียูทริปครับติดไปด้วยตลอดแล้วนะนี่แหละครับ Travel Card อันดับ1ที่นักเดินทางไทยไว้ใจมากที่สุดจาก Brand Age Award ฮะเอาละครับถ้าเตรียมตัวพร้อมแล้วเราไปเริ่มรถทริปสเปนตอนใต้กันค่าที่จอดนะครับชั่วโมงละ 1.8 ยูโรแล้วก็คูณไปเรื่อยๆแต่ถ้าต่อ6 ชั่วโมงจะถูกหน่อยถึงแล้วนะฮะนี่คือเมืองที่มีชื่อว่าเซเตนินเดอลาสโบเดกัสไม่ใช่ดิโบเดกัสใช่หรือเรียกสเตนินง่ายๆใช้คำว่าเป็นเมืองที่ถูกหินทับก็ไม่เชิงเพราะจริงๆแล้วเขาไปสร้างสิ่งปลูกสร้างของเขาอะใต้หินที่ทั้งหมดเป็นร่องหินอยู่แล้วแต่ว่าคนที่นี่เขาไปสร้างอยู่ใต้นั้นครับซึ่งแปลกตามากเนี่ยทุกคนเห็นไหมคือเขาสร้างเข้าไปข้างใต้นั้นเลยอะอย่างนั้นเลยคนเห็นก็จะงงๆว่าเฮ้ยทำไมก็สร้างแบบนี้คือพูดถึงทางตอนใต้ของประเทศสเปนเนี่ยครับหลักๆก็จะต้องนึกถึงอันดาลูเซียฮะที่นี่คือแคว้นที่มีประชากรอาศัยอยู่มากที่สุดของสเปนเลยนะซึ่งที่อันดาลูเซียเนี่ยนะครับมันจะมีเส้นทางท่องเที่ยวระดับโลกครับที่เรียกกันว่าเส้นทางหมู่บ้านสีขาวฮะมันคือกลุ่มหมู่บ้านสีขาวหลายๆแห่งในแคว้นนี้ครับแล้วทำไมมันต้องเป็นบ้านสีขาวใช่ไหมก็เพราะว่าสภาพอากาศของสเปนตอนใต้เนี่ยแหละครับ
ในช่วงฤดูร้อนเนี่ยนะครับอากาศโซนนี้ร้อนมากครับคือคนสมัยก่อนเนี่ยเขาก็เลยคิดค้นภูมิปัญญาขึ้นมาด้วยการเอาน้ำปูนขาวนะครับมาทาที่ตัวบ้านซึ่งมันจะช่วยสะท้อนแสงแดดและความร้อนครับช่วยให้อุณหภูมิในบ้านนะครับเย็นสบายและหลายหมู่บ้านเนี่ยก็ยังคงมีธรรมเนียมทาบ้านใหม่เป็นประจำด้วยนะและรู้ไหมครับว่ามันจะมีหมู่บ้านสีขาวอยู่ที่หนึ่งในอันดาลูเซียครับที่โลเคชั่นมันแปลกมากครับแปลกจนกลายเป็นไฮไลท์ของเส้นทางนี้ครับเพราะว่าตัวหมู่บ้านเนี่ยไม่ได้สร้างบนเขาเหมือนที่อื่นนะครับแต่มันไปตั้งอยู่ใต้แผ่นหินครับฟังไม่ผิดครับใต้แผ่นหินของจริงเลยครับมันเหมือนหินทับอะนึกออกไหมที่นี่รู้จักกันในชื่อว่าเซเตนินเดลาสโบเดกาสครับในยุคที่ชาวมุสลิมหรือที่เรียกกันว่าชาวมัวเนี่ยนะครับเข้ามาปกครองแถบนี้เนี่ยนะพวกเขาเนี่ยเข้ามาสร้างที่นี่ให้เป็นเหมือนกับเมืองป้อมปราการตั้งแต่ช่วงศตวรรษที่12แล้วนะครับและรู้ไหมครับว่าเมืองนี้เป็นเมืองที่ศัตรูเนี่ยบุกโจมตียากมากครับถึงขนาดที่ว่ากองทัพของชาวคริสต์เนี่ยนะครับต้องบุกถึง7ครั้งคือล้มเหลวไปแล้ว6ครั้งมาสำเร็จในครั้งที่7ฮะมันก็เลยไปที่มาของชื่อเซเตนินฮะซึ่งเชื่อกันว่ามาจากคำว่าเซปเตมนีอิลนะครับซึ่งเป็นภาษาลาตินนะฮะมีความหมายว่า7ครั้งก็ยังว่างเปล่าครับส่วนคำว่าโบเดกัสเนี่ยนะครับมีความหมายว่าโรงบ่มไวน์ฮะมันเป็นชื่อที่เพิ่มเข้ามาในช่วงที่ชาวคริสต์เนี่ยครับเข้ามายึดครองที่นี่นั่นเองนะเพราะในยุคนี้ครับเป็นช่วงที่มีการเอาองุ่นมาปลูกแล้วก็ใช้ถ้ำของที่นี่ครับเป็นที่บ่มไวน์ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยนะครับเฟื่องฟูสุดๆฮะจนกระทั่งเกิดการระบาดของแมลงครับทำให้ไร่องุ่นเสียหายเยอะมากจนอุตสาหกรรมไวน์ของที่นี่ค่อยๆเสื่อมไปนั่นเองเวลาที่เราเห็นนะครับเมืองถ้ำตามที่อื่นๆเนี่ยนะปกติเนี่ยครับมันจะถูกสร้างโดยการเจาะเข้าไปในหินใช่ไหมแต่ของที่นี่พิเศษตรงที่หินตรงนี้มันเป็นแบบนี้เลยฮะแบบธรรมชาติเลยฮะเพราะมันถูกกัดเซาะจากแม่น้ำครับก็เลยเกิดเป็นเพิงขึ้นมาครับซึ่งชาวบ้านเนี่ยก็ใช้ประโยชน์จากตรงนี้นี่แหละครับมาสร้างบ้านเอาไว้อยู่ใต้นี้เลยครับโดยวิธีการสร้างบ้านครับก็จะสร้างโดยการใช้แค่อิฐครับมาก่อเป็นผนังด้านหน้าเท่านั้นเลยส่วนหลังคาและผนังด้านหลังเป็นหินภูเขาตามธรรมชาติเลยครับโดยข้อดีของบ้านแบบนี้ครับคือหินมันทำหน้าที่เป็นฉนวนกันความร้อนตามธรรมชาติอยู่แล้วนะก็เลยช่วยรักษาอุณหภูมิในบ้านให้คงที่ไม่ร้อนเกินไปรวมถึงยังช่วยเก็บความอบอุ่นได้ในช่วงที่มีอากาศหนาวเย็นด้วยโอเคครับมันจะเป็นชั้นเขานะต้องเดินขึ้นไปก็คือเมื่อกี้เราจอดรถใต้ดินเป็นลานจอดรถแบบมาตรฐานจริงจังคือไม่อยากจอดข้างทางเพราะว่าเรามีกระเป๋าในรถก็เดินทางในยุโรปพยายามหาที่จอดที่มันดูเซฟตี้ไว้ก่อนคือภูมิประเทศจริงๆอ่ะเขาเป็นหินนะฮะยืดมาแบบนี้ทุกคนดูนะเห็นไหมมันเป็นฟีลแบบหินยื่นมาแต่ว่าด้วยความที่ว่าบางจุดอ่ะมันอยู่สูงใช่ไหมฮะแล้วยื่นแล้วมันก็เป็นเหมือนหลังคาธรรมชาติอ่ะชาวเมืองบางทีก็คือสร้างบ้านตรงนั้นเลยสร้างเข้าไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยฝั่งตรงข้ามก็มีเต็มเลยนี่เป็นสนามเด็กเล่นนะจริงๆถนนก็รถก็ยังขับได้อยู่นะเขาบอกว่าเวลาคนมาที่เนี่ยเขาจะมานอนโรงแรมเนี่ยคือเวลาเขาสร้างกำแพงฝั่งหนึ่งเขาจะไม่ต้องสร้างเพราะว่าเขาสร้างแล้วยึดเข้าไปกับกำแพงหินเห็นปะเนี่ยหรืออย่างเงี้ยครัวเงี้ยเนี่ยมีหินนี่โต๊ะห้องนอนประมาณนี้เลยถ้านอนโรงแรมที่นี่เดี๋ยวจุดแรกเราจะเดินไปนะครับมันเป็นถนนชื่อว่าโบคาเนเรียที่มาดูตรงนี้เขาบอกว่าเพราะว่าตรงเนี้ยหินมันยื่นมาค่อนข้างสูงเขาก็เลยสามารถสร้างบ้านเข้าไปในหินแต่ว่าได้หลายชั้นในขณะที่ตรงอื่นอาจจะได้แค่แบบชั้นนึงอะไรอย่างเงี้ยพวกตรงนี้หลายชั้นก็เลยจะไปดูสักหน่อยเขียวเชียวตะคังตีพอดีเลย1เต็งเท่านั้นไม่ทันเป็นโบสถ์นะอยู่ข้างบนชื่อถนนได้หลายชั้นจริงด้วยเดี๋ยวนะก่อนจะไปสนใจเรื่องซอยตัวไหลร้องหรือว่าเป็ดทะเลาะกันเขาดูกันอยู่เป็ดตีกันเนาะไหนเป็ดตีกันที่ไหนเสียงดังมันโหนวกหูรู้เรื่องไหมเนี่ยตัวไหนร้องนี่ฮะที่เขาบอกว่าซอยเนี้ยหินมันจะสูงกว่าตรงอื่นเขาก็เลยสร้างหลายชั้นได้อย่างตรงนี้มี3ชั้น4ชั้นแล้วก็เราจะให้ดูนะครับว่าวิธีการสร้างของเขาพอดีมันมีบ้านหลังนึงพังๆพอดีก็เลยได้เห็นโครงสร้างข้างในทุกคนเห็นไหมฮะมันเป็นร่องหินใช่ไหมเขาแค่สร้างขึ้นไปให้ชิดแล้วก็หินข้างบนเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับหลังคาไปพอดีแล้วก็ซ่อนอยู่ใต้นั้นเลยเขาบอกว่าพวกนี้มันจะมีแบบเป็นแอร์ธรรมชาติด้วยเหมือนแบบว่าพอเข้าไปอยู่ชิดกับหินข้างในมันจะทำให้ข้างในบ้านเย็นเพราะหินมันเย็นใช่
เดี๋ยวซูมตรงรอยต่อให้ดูว่าแบบเขาสร้างเข้าไปแล้วก็ยัดเข้าไปใต้นั้นเลยตรงเนี้ยเขาก็จะสร้างประมาณ3 ชั้นนะครับขึ้นไปอันนี้จะเป็นทางเดินขึ้นนะฮะคือหมู่บ้านเนี่ยถ้าดูจากแมปตอนนี้ที่ทุกคนเห็นนะมันจะเป็นแบบขึ้นลงแบบตามแนวเขาแล้วเขาก็มาสร้างบ้านอยู่ตามซอกๆนะฮะตั้งแต่แบบสมัยก่อนและก็อย่างประวัติที่ทุกคนได้ฟังนะครับก็น่าสนใจนะแต่ช่วงนี้ร้อนด้วยไปคือตรงนี้มันเป็นทางผ่านนะไม่มีใครถ่ายเลย ใครมาตรงนี้เลยมีแค่เรา แล้วมันก็ไม่ใช่จุดอะไรในแผนที่ด้วยมันเป็นแค่ทางผ่านแต่เราเห็นว่ามุมฝั่งเนี้ย สวยนะ มองไปแล้วมันเห็นทั้งเมืองเลยครับมันสวยมากก็เลยอยู่นี่ครับส่วนใหญ่เขาจะไปอยู่ตรงนู้นไอ้ที่ยื่นมาเห็นปะซึ่งอันนั้นคือเป็นจุดเห็นวิวทั้งเมืองเหมือนกันแต่เป็นแพลตฟอร์มที่เขาทำให้ดูแต่ตรงที่เรายืนเนี่ยไม่ใช่แต่สวยของใครของมันนะครับพกกันไว้พัดลมคนละเครื่องโอ้ยตรงนี้สวยจริงเมืองก็สวยมากเลยนะสวยนะเนี่ยตรงนี้คือมิราดอร์เดลคาร์เมนนะฮะคือจุดชมวิวเมืองซึ่งเราจะเห็นตัวหนังสือชื่อเมืองครับสเตนินอยู่ตรงนี้โอ้เนี่ยครับเมืองทั้งเมืองเป็นอย่างเงี้ยครับสร้างตามแนวเขาคืออยู่ทดแทนภูเขาหินมาหมดแล้วเนี่ยฮะอันนี้ก็คือชื่อตรงนี้นะครับตรงนี้ไม่ได้เห็นวิวสูงมากสวยมากทุกคนนี่เขาทำน่ารักจังสีม่วงเดี๋ยวลองให้เอิญเดินผ่านนี่ครับตรงนี้จะมีโบสถ์ตั้งอยู่สีขาวน่ารักมากเป็นบันไดลงไปข้างล่างนะฮะก็แปลว่าขากลับเราก็ต้องขึ้นใหม่สินะซึ่งไม่รู้ด้วยนะว่าถูกทางไหมแต่รู้ว่าอีกทางหนึ่งมันดูอ้อมก็เลยลองเห็นมาได้ก็เลยลองลงเลยเผื่อจะถูกต้องน่าจะมีทั้ง2 อย่างมีทั้งบ้านคนทั้งโรงแรมแต่ตรงนั้นจะเดินไปครับชื่อว่าคูเอวัสเดลโซเป็นถนนท่าแห่งแสงอาทิตย์เขาบอกตรงนี้จะโดนแดดตลอดแล้วก็คึกคักที่สุดพวกบาร์พวกร้านอาหารเยอะสุดนี่ระหว่างทางเดินมาก็ดูคนเยอะใช่หาอะไรกินก่อนเพราะว่าตอนนี้ไม่ไหวแล้วเวลาน่ารักทั้งนั้นเลยอะโอ้โหทุกคนดูดิเขาสร้างร้านอยู่ใต้อย่างนี้เลยอะเฮ้ยโหนี่ชอบจะชนหัวแล้วอะส่วนถนนอีกสายหนึ่งนะครับเป็นเหมือนกับคู่ตรงข้ามของถนนแห่งแสงอาทิตย์ครับเพราะว่าฝั่งนั้นเนี่ยมีแสงแดดตลอดทั้งวันใช่ไหมแต่ฝั่งนี้ครับแทบไม่ได้รับแสงแดดโดยตรงเลยนะครับเพราะว่ามีแผ่นหินขนาดใหญ่เนี่ยยื่นมาคลุมเหนือถนนฮะจนนำหน้าที่เหมือนกับหลังคาธรรมชาติที่กันไม่ให้แสงแดดเนี่ยส่องเข้ามาถึงครับมันก็เลยได้ชื่อว่าเป็นถนนถ้ำแห่งเงามืดครับหรือที่เขาเรียกกันว่ากาเยกูเอบัสเดลาซอมบราครับซึ่งถนนตรงนี้ครับจะไม่ได้มีแบบพวกโต๊ะที่นั่งของร้านอาหารเนี่ยตั้งขวางถนนอยู่นะฮะมันไม่เหมือนกับฝั่งแสงอาทิตย์ครับเพราะมันแคบกว่าครับแต่ว่ามันจะมีจุดที่เป็นถ่ายรูปอันซีนซึ่งถ้าใครมาเที่ยวเนี่ยจะชอบมาเดินลอดหินที่เป็นหลังคาตรงนี้กันและอีกจุดหนึ่งครับที่น่าสนใจคือในนี้ครับเขาต้องเปิดไฟทั้งวันนะครับเพราะว่าแสงส่องไม่ถึงก็เลยต้องเปิดไฟทั้งตอนกลางวันและกลางคืนเลยโอ้ยแล้วเขาสร้างใต้นี้เลยอะทุกคนดูดิเชื่อมระหว่างหินกับภูเขาเวอร์มากแนะนำร้านที่มีชื่อว่าอันนี้ทีมงานเขียนมาให้นะคาเฟ่เทเรียบาร์ซอยวายซอมบราก็ร้านนี้ดิซอมบราแต่ว่านี่เราสุ่มเรื่องมั่วๆนะเพราะว่าเราอยากนั่งเลยอย่างเงี้ยแล้วมีขนมเป็นเทคก่อนไม่มีวิฟเดอร์ลอนแล้วมีอะไรเต็กไหมโอเคจริงมันก็จะพูดโกอาราบันชาเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะครับพูดสเปนเหรอพูดว่าอะไรมั่งสั่งเนื้อที่พี่จะเอาแล้วนั่นแหละเมื่อกี้พูดว่าไงบอกพูดอีกครั้งดื่มแล้วอ่านเอามันอ่านได้พุตตะตะบุตเตโตตะบุตตะอะไรนั่นเหรอโอเดพันชาอะไรสักอย่างนึง
ซึ่งเป็นภาษาสเปน ใช่ ถ้าสังเกตว่าในเนี้ยเขาต้องเปิดไฟเปิดมองเข้าไปเห็นปะเขาต้องเปิดไฟเพราะมันมืดแสงก็ไม่เข้าฝั่งนี้จะเปลืองเข้าไฟนิดนึงคนละตรอกฝั่งนู้นคือสว่างตลอด ใหญ่มากตกใจเลย เนื้อหรือหมู นั่นดิแต่มันเขียนว่าสเต็กอะบีฟสเต็กนะ ดูเหมือนหมู เขาเขียนว่าบีฟสเต็กใช้ได้นะ กระดูกเนื้อ นี่อะไรครับปลาหมึก หมึกยักษ์ ยักษ์จริงนี่คือสั่งมาได้หนวดอันเดียวหนวดเดียวเดี๋ยวเบลเลอร์เทิม นะสดแล้วก็หนึบแบบว่าเคี้ยวแล้วมัน ตะเค็ม กระเทียมตัวเยอะไปหน่อย จริงๆอยู่ใต้นี้ก็เย็นนะคือพอไม่โดนแดดอ่ะมันแบบมันไม่ได้เหนียวตัวลมมันเย็นแบบชิวๆเลย แต่ว่าแดดมันแรงแค่นั้นเลยเนี่ยอยู่ถ้ำตรงนี้เย็นมากเหมือนมีแอร์พัดตลอดเวลา Hi โอ้ยอ่ะ Hola Who are you Where you come from อะไรของคุณโอเคครับเดี๋ยวเราจ่ายเงินนะเมื่อกี้เช็คแล้วนี่ฮะเราใช้จ่ายด้วย U-Trip นะครับยุโรปก็ใช้บัตรได้หมดนะฮะทุกที่จริงๆในสเปนนี่ตั้งแต่มาก็ยังไม่มีตรงไหนที่ห้ามใช้บัตรนะใช้ได้หมดนะแต่อาจจะมีนะไม่รู้เหมือนกันแต่ยังไม่เห็นนะโอเคเดี๋ยวใช้บัตรกันโอ้เขาไม่เห็นข้างในร้านนะฮะสิ่งที่น่าตื่นเต้นเลยก็คือเขาไม่ต้องทำฝ้าเพดานนะครับแล้วเขาก็ไม่ต้องทำกำแพงร้านอีกฝั่งหนึ่งโดยเพราะว่าใต้หินภูเขาเนี่ยแหละเป็นฝ้ากับเป็นกำแพงไปแล้วเจ๋งดีอ่ะเมื่อกี้เข้าไปในร้านเห็นปะ เห็นว่า ว่ากับกำแพงใช้หินแล้วก็เพดานไม่ต้องทำเพดานก็ใช้อันนี้ เฮ้ยอันนี้มันเป็นรังนกเมื่อกี้ที่ ใช่เป็นรังนกเนี่ยเต็มเลยมีแต่รังนกอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขเจ๋งดีข้ามสะพานกลับมาอีกฝั่งหนึ่งครับเดลโซอันนี้ก็จะเป็นอันที่บอกว่าโดนแดดทั้งวันนะครับเนี่ยครับที่นั่งในร้านอาหารคือสร้างต่อกับถ้ำไปเลยเนี่ยโซนนี้เห็นชัดมากนะครับว่าเขาสร้างไว้ใต้หินจริงๆ คือต้องบอกว่าที่เมืองนี้เนี่ยนะครับมันมีตรอกซอกซอยแล้วก็ถนนให้เดินเยอะมากนะครับแต่ว่ามันจะมีถนน2สายหลักครับที่ต้องมาให้ได้ที่แรกมีชื่อว่ากาเยกูเอบัสเดลโซครับมีความหมายว่าถนนถ้ำแห่งแสงอาทิตย์ที่ได้ชื่อนี้มานะครับเพราะว่าถนนมีแสงส่องเข้ามาเกือบทั้งวันไม่ว่าจะเป็นช่วงฤดูไหนนะครับฝั่งนี้ก็จะมีแสงส่องถึงเสมอโดยตลอดแนวถนนเนี่ยนะครับมันจะเป็นบ้านที่เขาสร้างอยู่ใต้แผ่นหินเรียงกันอยู่ใช่ไหมซึ่งในสมัยก่อนนะครับโพรงหินบริเวณนี้เคยถูกใช้เป็นโรงบ่มไวน์อย่างที่เราเล่าไปนะแต่ปัจจุบันนะครับเขาเต็มไปด้วยบาร์คาเฟ่ร้านอาหารทำให้ตรงนี้กลายเป็นถนนที่คึกคักที่สุดของเมืองนั่นเองแต่อันนี้หินค่อนข้างสูงประหลาดมากและมันเหมือนหลังคาธรรมชาติเขาไม่กลัวมันจะถล่มลงมาใช่ไหมแต่มันก็อยู่มานานมากเลยนะนานมากๆเนี่ยทุกคนรอร้านหมดเลยโอเคเราแวะซื้อของหวานแป๊บหนึ่งนะฮะอ้าวเต็มเลยไข่พิตาชิโอ ก็อะไรดีก็คือพิตาชิโอ หวาน เนี่ยนะก็จริงๆต้องบอกว่าถนนสองเส้นเนี้ยคึกคักสุดแหละซัมบรากับเดลโซเนี่ยสองฝั่งอยู่ตรงข้ามกันตรงกลางมีลำธารไหลผ่านตรงนี้ก็จะมีร้านเยอะๆเป็นหินทับอยู่ข้างบนเพราะฉะนั้นนี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในจุดไฮไลท์ของที่นี่เวลาคนมากันเดี๋ยวเราจะเดินวนออกขึ้นข้างบนฝั่งเดิมแล้วก็กลับไปตรงลานจอดรถกัน เพราะอ่ะ ไปเขาใช้คำว่าตุกๆมันคือตุกๆเลยใช้คำว่าตุกๆแบบที่ไทยเลยไม่ต้องเดินนะนี่อันนี้น่าจะเป็นโบสถ์บ้านก็มิวเซียม แต่อันนี้มา โต
ก็คิดว่าน่าจะพักได้เป็นมิวเซียมด้วยแต่ตรงนี้จะเงียบแล้วนะฮะพ้นจากถนน2เส้นนั้นมาก็จะเงียบๆแหละเดินชิวๆชอบอะไรรู้ป่ะ อะไรเอ่ย ชอบเลขที่บ้าน อ๋อ แต่ละอันมันจะแบบมีดีเทลบางอันก็พื้นๆเนี่ยอันนี้เขาก็จะมีความแบบเห็นป่ะอันนี้ก็เป็นกระเบื้อง18ทุกคนจะเห็นว่าเห็นไหมฮะเขาก็ยังสร้างไว้ใต้หินเหมือนกันแม้จะอยู่ข้างบนสูงๆก็ตามตรงนี้เป็นคล้ายๆกลางเมืองนะฮะแต่ว่ามันไม่ค่อยเป็นจัตุรัสเท่าไหร่ก็มีร้านเหมือนกันตรงนี้คือถนนเอเรียป้ายเก่ามาก เก่าแบบเก่าเลย อันนี้คือน่าจะเตรียมสร้างหรือเปล่าไม่แน่ ใช่ฮะกำลังก่อสร้างแล้วก็ข้อดีคือกำแพงไม่ต้องทำอยู่ฝั่งหนึ่งฮะ เพราะว่าใช้ของธรรมชาติก็กลับมาถึงตรงทางลานจอดรถฮะแล้วนี่ มีจากุซซี่มีอะไร ให้ดูนี่ มีซาวน่า มีห้องสวีทห้องลักชัวรี่ก็คือเป็นห้องนอนที่เขาสร้างแบบก็คือเหมือนคนที่เนี่ยท้องถิ่นเลย Stay in rural apartamentos turísticos ในผมก็พูดมั่วนะ Apartamentos turísticos เหรอ apartamentos turísticos ทางลงอยู่นี่ ไม่ถึงแล้วหรอ ใช่ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือหนึ่งในเมืองเขาเรียกว่าอันซีนแล้วก็แปลกประหลาดของโลกใบนี้ครับที่สเปนนะเป็นเมืองที่ถูกหินทับไว้สร้างบ้านสร้างทุกอย่างไว้ใต้หินแต่เดี๋ยวเราจะย้ายไปอีกเมืองหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นเมืองที่เขาสร้างทุกอย่างแบบริมหน้าผาแล้วก็มีสะพานหนึ่งที่สวยมากชื่อว่ารอนด้าฮะผมเคยไปนอนมาแล้วแต่เดี๋ยวจะไปอีกรอบหนึ่งขับรถจากเนี้ย30 นาทีทุกคนแดดแรงมากไป5 ยูโร 5.5 โอเคจ่ายด้วยบัตรของเรา ไม่ได้ติดหรอ อ้าวลืมเรียบร้อย เวลาออกมาเที่ยวเมืองนอกนะครับหรือว่าตามหมู่บ้านแบบนี้นะครับหลายๆคนอาจจะมีคำถามว่าแล้วบัตรยูทริปเนี่ยยังใช้จ่ายได้อยู่ไหมนะบอกเลยนะครับว่าใช้ได้ครับแล้วก็สะดวกมากด้วยนะความสะดวกก็คือเราสามารถแลกเงินเก็บไว้ล่วงหน้าได้ถึง10สกุลเงินครับรวมถึงเงินยูโรด้วยนะซึ่งที่สเปนเนี่ยนะครับเขาใช้เงินยูโรกันและยูทริปเนี่ยก็ใช้จ่ายได้เลยหรือถ้าใครนะครับลืมแลกไว้ครับก็แค่เติมเงินบาทเข้าไปในแอปครับแล้วก็รูดจ่ายได้ทันทีนะระบบ Smart Exchange ของ Utrip นะครับจะแปลงสกุลเงินให้เราอัตโนมัติแบบเรียลไทม์จ่ายปุ๊บเข้าไปเช็คในแอปได้เลยครับว่ายอดตัดไปกี่บาทได้เรทไหนและไม่ว่าสกุลเงินไหนครับก็จ่ายได้ครับเพราะ Utrip ครับเขารองรับการใช้จ่ายด้วยเรทที่ดีที่สุดได้ถึง150สกุลเงินทั่วโลกครับซึ่งพอในแอปเนี่ยมีบอกหมดทุกอย่างแบบนี้ใครที่ต้องการคุมงบนะครับหรือว่าเป็นคนจัดการเรื่องเงินในแต่ละทริปเนี่ยนะมี Utrip เนี่ยแหละครับช่วยได้เยอะเลยนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับจะไปเที่ยวไหนครับจะเมืองเล็กเมืองใหญ่พก Utrip ไปด้วยนะครับใช้จ่ายสะดวกแน่นอนถัดออกมาจากเมืองใต้แผ่นหินไม่ไกลนะครับมันจะมีอยู่อีกเมืองนึงครับที่คนเนี่ยชอบแวะมาคู่กันนะเพราะว่ามันอยู่ใกล้กันครับและความเจ๋งคืออะไรรู้ไหมมันเป็นเมืองที่ดูอีปิกสุดๆครับเพราะว่าโลเคชั่นของมันตั้งอยู่ริม2ฝั่งของหุบเหวที่ลึกกว่า100เมตรและนี่คือเมืองที่มีชื่อว่ารอนด้าครับต้องบอกก่อนครับว่านี่คือหนึ่งในเมืองที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานที่สุดของสเปนแห่งหนึ่งเลยนะผ่านร้อนผ่านหนาวมาหลายยุคหลายสมัยมากครับตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ครับผ่านยุคโรมันยุคมุสลิมมาจนถึงสเปนปัจจุบันแต่ถ้าพูดถึงยุคที่ทำให้รอนด้าเนี่ยเริ่มมีหน้ามีตาแบบเมืองเก่าที่เราเห็นทุกวันนี้นะคือยุคมุสลิมครับหรือก็คือช่วงที่ชาวมัวเนี่ยเข้ามาปกครองนั่นเองนะคือในตอนนั้นเนี่ยนะครับมีการสร้างอาคารสำคัญมากมายครับทั้งโรงอาบน้ำอาหรับนะครับพระราชวังมอนดรากอนนะครับหรือว่าแม้แต่กำแพงเมืองครับซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นป้อมปราการที่โจมตีได้ยากมากครับแต่ในท้ายที่สุดครับพวกเขาก็ต้องพ่ายแพ้กับกองทัพของชาวคริสต์ครับที่บุกโดยวิธีการยึดระบบส่งน้ำของเมืองครับจนต้องยอมจำนนไปในที่สุดครับซึ่งการขยายตัวครั้งสำคัญของเมืองนะครับมันเริ่มหลังจากนี้เนี่ยแหละฮะเพราะว่าตอนแรกในเมืองรอนด้าเนี่ยยังมีแค่ฝั่งเดียวคือฝั่งย่านเมืองเก่าใช่ไหมจนกระทั่งครับในช่วงศตวรรษที่ 16-17 เนี่ยเขาก็ได้เริ่มขยายเมืองครับมาฝั่งตรงข้ามของหุบเหวที่อยู่ทางเหนือจนเกิดเป็นย่านเมืองใหม่ขึ้นมาและเพื่อให้คนข้ามไปมาง่ายขึ้นครับสะพานข้ามฝั่งจึงถูกสร้างขึ้นมาหลายแห่งจนกลายเป็นสัญลักษณ์และภาพจำของเมืองมาจนถึงทุกวันนี้นั่นเองนะ
ถึงแล้วนะครับนี่คือเมืองรอนดานะครับเรานอนติดกับสะพานเลยซึ่งเป็นไฮไลท์ของที่นี่แล้วก็เมื่อกี้เช็คอินแล้วเขาบอกว่าอะไรนะเมื่อกี้ให้เดินผ่านลิฟต์ไปเล็บไซด์ห้องเบอร์อะไรครับอ๋อน่าจะอยู่ชั้นนี้เลยปะนี่ห้องนอนนะครับเดี๋ยวดูกันว่าจะได้วิวอะไรแต่ไม่ใช่วิวสะพานเพราะว่าวิวสะพานอยู่อีกฝั่งโอ้ตอนนี้เราจะเดินไปตรงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นระเบียงของโรงแรมก่อนไม่แล้วระเบียงโรงแรม VIP มากทุกคนตอนนี้เขากั้นนะไม่ได้ใครเข้าได้นะนี่ฮะโอ้โหนี่คือสะพานนะครับที่เมื่อก่อนเขาใช้เป็นคุกนะสมัยก่อนเนี่ยแล้วก็มีการประหารคนด้วยกันโยนลงมาปัจจุบันต้องบอกว่าเมืองรอนดานะครับมีสะพานข้ามหุบเหวเอลตาโฮนะครับอยู่ทั้งหมด3จุดแต่จุดที่ดูเหมือนจะเป็นแลนด์มาร์คอันดับหนึ่งของเมืองคือตรงนี้ครับมีชื่อว่าปูเอนเตนูเอโวครับซึ่งมีความหมายว่าสะพานใหม่นะครับซึ่งไม่ใช่แถวบ้านเรานะฮะเริ่มแรกเลยเนี่ยนะครับสะพานนี้ถูกสร้างขึ้นมาในปี 1735 ครับแต่ด้วยความที่ว่าโครงสร้างเนี่ยมันยังไม่แข็งแรงใช่ไหมหลังจากนั้นไม่กี่ปีเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมฮะสะพานถล่มลงมาครับซึ่งเหตุการณ์นั้นเนี่ยนะครับทำให้มีคนเสียชีวิตถึง50 คนครับหลังจากนั้นครับเขาเลยต้องระดมวิศวกรมาออกแบบใหม่คราวนี้ใช้เวลาสร้างนานถึง34 ปีโดยเริ่มสร้างตั้งแต่ปี 1759 มาเสร็จในปี 1793 ครับซึ่งก็กลายเป็นสะพานที่โดดเด่นและสำคัญที่สุดของเมืองและทุกคนรู้อะไรไหมครับว่านอกจากจะเป็นสะพานแล้วเนี่ยนะครับในอดีตที่นี่เคยถูกใช้เป็นคุกขังนักโทษมาก่อนเนี่ยนะถามว่าอยู่ตรงไหนครับทุกคนเห็นหน้าต่างตรงนั้นไหมครับนั่นแหละครับห้องที่อยู่บนซุ้มโค้งตรงกลางของสะพานเนี่ยมันเคยมีเรื่องเล่าด้วยนะครับว่าในช่วงสงครามกลางเมืองของสเปนเนี่ยนักโทษที่ถูกคุมขังตรงนี้ครับถ้าไม่ถูกทรมานก็ถูกโยนทิ้งลงเหวไปเลยครับแต่ว่าปัจจุบันนี้ครับที่นี่ก็ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นมิวเซียมนะครับให้คนเข้าไปชมข้างในกันได้โอ้ทุกคนหน้าผาแบบสูงมากแล้วก็ตรงนั้นข้างล่างมีสิ่งปลูกสร้างอะไรสักอย่างอยู่ด้วยนะลมแรงมากด้วยนี่บรรยากาศเมืองนะฮะก็เป็นเมืองเก่านี่ฮะและข้างหน้าเรานะครับเป็นสนามสู้วัวกระทิงนะครับของเมืองรอนดาประเด็นเลยคือเขาบอกว่าไอ้ต้นกำเนิดการสู้มาทาดอร์แบบในปัจจุบันเนี่ยมันเริ่มที่นี่เลยนะใช่สู้ตัวต่อตัวแล้วใช้ผ้าแดงล่อวัวมาทาดอร์เขาบอกว่าเริ่มที่นี่เลยแล้วก็ปัจจุบันนี้การสู้วัวกระทิงเนี่ยรัฐบาลสเปนเนี่ยเขาแบนแล้วเขาบอกว่านี่เป็นอารมณ์ประมาณว่าปัจจุบันเป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์แล้วเดี๋ยวเราหาทางเข้าก่อนใช่น้องทิงพูดถึงสเปนนะครับภาพจำหลายๆคนนึกถึงอะไรกันครับผมให้เวลาคิด1 2 3ผมเชื่อว่ามีหลายคนครับนึกถึงกีฬาสู้วัวกระทิงครับที่มักจะเป็นภาพของคนที่ถือผ้าคลุมสีแดงใช่ไหมสะบัดล่อวัวกระทิงอยู่จริงๆแล้วเนี่ยครับจุดเริ่มต้นของกีฬานี้ไม่ใช่ที่สเปนนะฮะแต่ต้นกำเนิดของมันครับมีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่านั้นมากครับหนึ่งในหลักฐานเก่าแก่ที่สุดคืออารยธรรมมิโนอันฮะเขามีพิธีกรรมหนึ่งครับที่เรียกว่าบูลลีปปิ้งฮะเป็นการกระโดดข้ามวัวกระทิงซึ่งเชื่อกันว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับการบูชาเทพเจ้าและต่อมาครับในยุคของชาวโรมันครับเวลาที่พวกเขาเนี่ยยึดดินแดนไหนได้เนี่ยนะเขามักจะเอาการแสดงแนวคนสู้กับสัตว์ร้ายเข้าไปเผยแพร่ด้วยอย่างคาบสมุทรไอเบเรียนะครับหรือก็คือพื้นที่ของสเปนในปัจจุบันเนี่ยก็ได้รับอิทธิพลนี้เช่นกันครับจนต่อมากลายเป็นหนึ่งในรากฐานที่พัฒนามาเป็นกีฬาต่อสู้วัวกระทิงในเวลาต่อมานั่นเองนะและรู้ไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยครับการสู้วัวกระทิงแบบดั้งเดิมของสเปนเนี่ยไม่ได้แข่งเหมือนในปัจจุบันที่เราเคยเห็นนะย้อนกลับไปในสมัยก่อนนู้นนะครับการสู้วัวกระทิงเป็นกีฬาของชนชั้นสูงครับและคนแข่งก็จะต้องขี่ม้าด้วยนะแล้วก็จะใช้หอกครับต่อสู้กับกระทิงจนกระทั่งในช่วงหลังครับมันก็มีตระกูลหนึ่งในเมืองรอนดาครับเข้ามาบุกเบิกการแข่งแบบใหม่ครับโดยเปลี่ยนจากการต่อสู้บนหลังม้ามาเป็นแบบต่อสู้กันด้วยนักสู้ที่ยืนอยู่บนพื้นฮะและพัฒนาเทคนิคที่ใช้ผ้าและดาบจนกลายมาเป็นรูปแบบที่เราคุ้นเคยกันครับซึ่งตระกูลนั้นมีชื่อว่าโรเมโรพวกเขาเนี่ยนะครับคือตระกูลนักสู้วัวกระทิงที่มีชื่อเสียงที่สุดของเมืองนี้โดยคนที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับคือเปโดรโรเมโรฮะเพราะตลอดชีวิตของการทำอาชีพนี้นะครับรู้ไหมครับว่าแกเนี่ยนะครับสู้กับวัวกระทิงไปมากกว่า 5,600 ตัวครับ
และที่เหลือเชื่อก็คือแกแทบไม่เคยได้รับบาดเจ็บเลยสักครั้งนะฮะและถ้าอยากเห็นว่าสนามที่เขาใช้แข่งกันจริงๆเนี่ยนะครับเป็นยังไงต้องมาที่นี่เลยครับสนามกระทิงเมืองรอนดาครับที่นี่ถูกสร้างขึ้นมาครั้งแรกตั้งแต่ปี 1784 ครับขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในสนามสู้วัวกระทิงที่เก่าแก่ที่สุดของสเปนซึ่งปัจจุบันนี้ครับที่นี่เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับให้เราเข้าไปชมประวัติศาสตร์การสู้วัวกระทิงได้แล้วก็ยังมีการจัดแสดงสู้วัวในโอกาสพิเศษบางช่วงของปีด้วยครับ นี่ฮะทางเข้าเปิดถึง6 โมงเย็นซึ่งตอนนี้อีกครึ่งชั่วโมงไม่ใช่นี่เดือนว้าว2 ทุ่มฮะมีเวลาไปเข้าไปดูกันชู Two? yes Okay. hard 1 2เย่ ก็ไม่ได้มีตั๋วอะไรก็สแกน QR ดู คนละ9 ยูโรนะครับจ่ายด้วยยูทริปเรียบร้อยง่ายดายสบายใจและนั่นคือเดินเข้าไปได้เลยเหรอว้าวเฮ้ยไม่คิดว่าเกิดมาจะได้มาเหยียบของจริงอ๋อมันเป็นพื้นทรายๆนะฮะโอ้ยทุกคนเหมือนที่เห็นในหนังอ่ะเคยเห็นแต่แบบในวิดีโอของจริงคือเป็นอย่างนี้ฮะแล้วก็นี่เขาใหม่หมดเลยนะเนี่ยเพราะถ้าเป็นของจริงมันน่าจะแบบมีรอยชน เดี๋ยวเขาจะทำใหม่เรื่อยๆประมาณนี้ว่า ใช่ก็น่าจะทาสีปัจจุบันก็ให้เราเข้ามาเยี่ยมชมได้นะลองซ้อมนั่งได้ด้วยนะนั่งบนอัศจรรย์จริงว้าวเฮ้ยเจ๋งว่ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูจากชั้นบนแล้วจะเข้าไปในอุโมงค์มันจะเป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์แล้วอันที่ผมอยากดูที่สุดคือเขาจะมีเหมือนคอกที่เอาไว้ใช้ขังวัวกระทิงอ่ะที่แบบไว้เตรียมตัวก่อนที่จะเข้าสนามใช่คอกปล่อยตัวเดี๋ยวเราต้องไปดูกันเราไปดูในพิพิธภัณฑ์กันนะฮะนี่ชุดของจริงนะตัวเล็กเนี่ยที่เล่าให้ฟังว่าสมัยก่อนเขาใช้ขี่ม้าสู้กับวัวกระทิงก็คือเป็นรถม้าอย่างนี้เลยนะฮะเนี่ยเป็นรถม้าเกวียนแล้วก็ถือหอกที่ไว้ทิ่มวัวเนี่ยน่าสนใจนี่แล้วก็มีชุดต่างๆให้ดูสวยมากชุดเท่มากเมื่อกี้นะฮะแล้วก็มันจะมีข้างในที่เป็นวิดีโอเราแต่ไม่ให้ถ่ายก็เลยไม่ได้ถ่ายส่วนตรงนี้มีกระโหลกวัวกระทิงหูตัวใหญ่มากเนี่ยที่เขาบอกว่าในยุคก่อนเนี่ยเขาจะแบบว่าขี่ม้าใช่ไหมเนี่ยม้าตุยนะครับโดนวัวขวิดนะครับก็น่าจะมีวัวตุยมีคนตุยก็คือตุยได้ทุกฝ่ายส่วนคนนี้คือคนสำคัญนะฮะเปโดโรมิโอนี่ก็คือคนที่เขาลงมาสู้กับวัวกระทิงบนพื้นพวกปฏิกาสู้บนม้าคนนี้แหละที่ทำให้เข้าสู่การสู้กระทิงยุคใหม่นะอ่านมาว่าเปโดรโรเมโอเนี่ยคว้างวัวกระทิงมาแล้วมากกว่า 5,600 ตัวพ่อเหรออันนี้ไม่ใช่เขาใช่ไหมแต่คนนี้หล่อมากเนี่ยกับดาราว่าทดอมีแต่หล่อๆเนี่ยแล้วเราก็เจอทางขึ้นข้างบนแล้วนะฮะก็คือฝั่งตรงข้ามกับที่เราเข้ามาเมื่อกี้ใช่โอ้ยกระเบื้องสวยมากเลยเนาะตอนนี้เรากำลังเดินไปนี่เจอแล้วนะฮะที่นี่คืออารมณ์ประมาณว่าเป็นแบบที่เขาเอาไว้เลี้ยงกระทิงเป็นห้องนะครับเนี่ยก็มีเบอร์โอ้ห้องสุดท้ายเปิดให้ดูเบอร์5อ๋อก็เป็นห้องแค่นี้เลยฮะไม่มีอะไรในห้องเลยอาจจะเป็นที่ใส่อาหารหรือน้ำซัมติงอยู่ตรงนั้นนะตอนปล่อยเนี่ยทุกคนเห็นไหมข้างบนหัวดูบนหัวยังนี่ประตูฮะเป็นรอกนะครับแล้วเขาก็จะปล่อยออกมาแล้วปิดปั้งวัวมันพุ่งเข้ามาแล้วก็ควิด
ลองดูจากมุมสูงมาฮะอ๋อนี่ห้องเป็นแบบเลี้ยงอนุบาลอันนี้ผมไม่มีความรู้แต่ผมเดานะฮะมันเชื่อมกับห้องข้างล่างแปลว่ามันน่าจะไว้ให้อาหารแบบเปิดได้แล้วก็ให้อาหารใส่ลงไปสักอย่างตรงตามห้องนะฮะเขาบอกว่าอย่าทัชนะครับ เพราะว่า ทัชนี่ล่วงปิดได้เหมือนกันนะนี่ฮะอันนี้ก็คือโซนของที่ระลึกเผื่อใครอยากได้อะไรนะฮะนี่น่ารัก และออกมาเจอกับร้อนมีร้านอาหารนะฮะชื่อเปรโดโรมิโอเปิดอยู่ตรงหน้าสนามเลยคนนี้ก็คงแบบสำคัญนะเอาง่ายถ้าเป็นที่ไทยเราจะใช้คำว่าบิดาแห่งการสู้วัวกระทิงสมัยใหม่อะไรอย่างนั้นข้างหน้าเราเป็นจุดสำคัญของเมืองนี้นะครับจัตุรัสโซปาโรเขาจะมีอัตลักษณ์ของแคว้นอันดาลูเซียอยู่ก็คือเป็นรูปปั้นเฮอร์คิวลิสกับสิงโตนำโชคแล้วก็สิงโตเดอะสตาร์ไม่ได้เหรอไม่ได้ก็ไม่ได้ไม่ได้ก็เอาออก นี่ผมเขาเขียนเลยเนาะ Dominator Hercules และจุดที่เป็นเหมือนกับศูนย์กลางของฝั่งย่านเมืองใหม่นะครับคือตรงนี้เลยครับมีชื่อว่าจัตุรัสโซกอโรฮะบรรยากาศในปัจจุบันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเต็มไปด้วยบาร์แล้วก็ร้านอาหารฮะแต่ทุกคนรู้ไหมครับว่าในอดีตเนี่ยนะครับเคยเกิดเหตุการณ์สำคัญที่นี่ด้วยนะย้อนกลับไปในปี 1918 นะครับอาคารที่ตั้งอยู่ในบริเวณจัตุรัสเนี่ยเคยถูกใช้เป็นสถานที่จัดการประชุมรอนด้าซึ่งมันคือการประชุมทางการเมืองของกลุ่มที่สนับสนุนแนวคิดชาตินิยมอันดาลูเซียและได้มีการรับรองธงสีเขียวขาวเขียวครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์สำคัญของอันดาลูเซียนะครับแล้วก็กลายมาเป็นธงประจำแคว้นที่ใช้มาจนถึงทุกวันนี้และปัจจุบันครับตรงจัตุรัสนี้ครับก็มีการสร้างรูปปั้นของเฮอร์คิวลิสและสิงโต2ตัวยืนอยู่ระหว่างเสา2ต้นครับซึ่งมันคือตราสัญลักษณ์ของแคว้นอันดาลูเซียด้วยนั่นเองแล้วดอกไม้อะตอนแรกนึกว่าดอกไม้ปลอมนะเนี่ยแต่ไม่ใช่นะมันแบบทุกคนดูดิคือตอนแรกมองผ่านๆนะเขาเป่าดอกไม้ปลอมมาปักเหรอไม่ใช่ดอกไม้จริงฮะแต่สีมันสดทั้งใบเขียวทั้งสีส้มอ่ะอยู่สเปนนี่ต้องปรับตัวนะทุกคนคือร้านส่วนใหญ่ละกันเอาเป็นส่วนใหญ่ทุ่มครึ่งเปิดประมาณทุ่มครึ่ง2 ทุ่มอะไรเงี้ยเขากินข้าวกันช้ามากนะฮะช้าไม่พอกินถึงดึกกินนานแล้วก็ร้านก็ทำช้า ส่วนใหญ่เลยทำนานไม่รีบไม่ร้อนตอนนี้เดินมาสวนแล้วนะครับตรงนี้จะเป็นจุดที่เราเห็นจากห้องนอนเราที่เรามองมาแล้วก็เห็นเป็นแบบที่ยื่นลงไปเนี่ยนี่ก็เป็นจุดชมวิวนะฮะแล้วก็สวนสาธารณะเขาแบบร่มรื่นในเมืองที่สร้างอยู่บนหน้าผาสูงๆแบบรอนด้าเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่ต้องมีเลยครับคือจุดชมวิวฮะแต่ในเมืองเนี่ยมันมีหลายจุดใช่ไหมครับแต่มีจุดหนึ่งครับที่ความพีคของมันไม่ได้อยู่ที่วิวอย่างเดียวนะแต่อยู่ที่ชื่อที่ชาวเมืองก็ใช้เรียกที่นี่ด้วยครับคือตามป้ายทางการเนี่ยมันคือจุดชมวิวที่สวนปกตินี่แหละครับแต่คนที่นี่เขาจะเรียกกันว่าบาลกอนเดลโคโยครับคำว่าโคโยในภาษาสเปนเนี่ยมันประมาณว่าแบบอุทานแบบหยาบคายนิดนึงฮะฟีลลิ่งประมาณว่าแบบชิบหายแล้วอะไรประมาณเนี้ยเป็นคำที่คนสเปนเนี่ยมักจะใช้ติดปากเหมือนเป็นคำอุทานเวลาตกใจกับอะไรสักอย่างฮะที่เรียกแบบนี้นั่นก็เพราะว่าดีไซน์ของระเบียงนี้ถูกสร้างให้ยืดลอยออกไปนอกขอบผาแบบนี้ครับและถ้าเราลองมองไปข้างล่างครับมันคือพื้นดินที่อยู่ลึกลงไปเทียบเท่าตึก40 ชั้นนั่นแหละครับก็เลยกลายเป็นที่มาของชื่อนี้นั่นเองชอบมากมีบาร์อยู่ตรงนี้บาร์แบบเครื่องดื่มโดยเฉพาะขายแล้วก็นั่งชิลกันในสวนนี่ได้ยินเสียงเพลงแล้วยังร้อนอยู่นะแต่ว่าก็เริ่มดีขึ้นแล้วดอกไม้บานเต็มไปหมดเลยอ่ะนี่คนอยากรู้ไหมครับว่าเมืองเนี่ยอยู่สูงขนาดไหนจากพื้นข้างล่างดูนะนี่คือความสูงนะครับสูงมากเขาเล่นดีมากเราให้ดีกว่า
โอ้ยเสียวเว้ยเวลาข้างล่างเขามีเป็นซากเมืองนะครับเป็นเหมือนแบบเมืองร้างที่ผุพังแล้วอะโอ้เสียวมากคือเมืองมันอะอยู่บนหน้าผาที่สูงมากคือถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยก็คงเป็นเมืองหนึ่งที่ตียากอะเพราะว่าโอ้กว่าข้าศึกจะบุกขึ้นมาข้างบนได้นึกออกปะนี่ห้องนอนเราเนี่ยอยู่ข้างบนโรงแรมเราประตูไม่ให้ใช้จริงๆเมื่อก่อนมันเดินทะลุได้แน่เลยตอนนี้เดินมาถึงสะพานแล้วนะครับสะพานหลักก็เราจะข้ามไปฝั่งตรงข้ามบ้างแล้วมองวิวกลับมาที่สะพานหวังว่าแดดจะเริ่มดีขึ้นแต่เดี๋ยวดูฝั่งนู้นก่อนฝั่งนู้นมีมือฝั่งเรายังไม่เห็นอันนี้คือบนสะพานนะฮะแล้วตะโกนพร้อมกันว่าโอ้โหวิวสันเมืองอะไรครับเนี่ยสวยมากฝั่งนี้บ้านจะดูใหม่ขึ้นนะโหเป็นงานกระเบื้องที่สวยมากทุกคนดูดิก็เป็นภาพเมืองรอนดานะครับเป็นเมืองที่สร้างบนเหวพอเราเดินมาฝั่งเนี้ยเราจะมองย้อนกลับไปเห็นสะพานนะฮะต้องเดินไปไกลหน่อยยังไม่เห็นสะพานนะเห็นแค่ว่าไอ้ฝั่งนั้นคือโอ้โหหน้าผาสูงมากเราจะต้องเดินลงเลยนะครับ ได้ ไปเห็นสะพานแบบชัด ได้ นี่ฮะคนลงไม่ท้อคนท้อไม่ลงครับไปตอนลงนี่มันจะไวมากนะครับตอนขึ้นนี่รู้เลยว่าท้อตอนนี้ยังไม่เห็นนะฮะต้องลงไปอีกขั้นหนึ่งเดินลงมาไกลอยู่นะโอ้โหจะเห็นแล้วคือเราไม่ต้องลงสุดก็ได้นะคือลงสุดมันจะถึงข้างล่างเลยนะครับเราลงมาแค่ให้มันเห็นจุดที่เห็นสะพานชัดๆก็พออ้าวปิดที่จะมาปิดคือไอ้จุดที่เราจะต้องเข้าไปเพื่อดูอ่ะมันปิดมันก็เขียนว่าปิด2 ทุ่มนะทำไมมันยังไม่ถึง วันนี้ หรอเนี่ยมันจะมีแพลตฟอร์มอยู่ตรงเนี้ยนะฮะแล้วก็มองไปก็จะเห็นสะพานอันนี้ถ้าลงไปเรื่อยๆผมว่าก็ยังไม่เห็นนะเพราะว่ามันแบบมันบังมากอะต้นไม้อะระหว่างทางผมก็เห็นฝรั่งมากมายนั่งท้ออยู่เนี่ยแต่เอาเป็นว่าเนี่ยผมมาแค่แพลตฟอร์มเนี้ยอะดูว่าจะเห็นไหมคิดว่ามีสิทธิ์เห็นนะครับโหยังมีทางไปต่ออีกเห็นอยู่ถึงจะไม่ชัดเท่าตรงข้างล่างก็ตามนะฮะโอ้อยากเห็นตรงนู้นไหมฮะตรงนู้นน่าจะเห็นตรงกลางเลยแต่ก็แลกไปอีกนิดหน่อยไหนๆก็มาขนาดนี้แล้วพี่ลงเดี๋ยวหนูรอตรงนี้เลย เฮ้ยไปด้วยกันเพื่อนพันเลือดสุพรรณไปและในที่สุดเราก็มาถึงนะฮะแล้วหันไปแล้วตะโกนพร้อมกันว่าวิลสันโอ้ยทุกคนมีน้ำตกด้วยนั่นคือโรงแรมเรานะนั่นคือจุดที่เรามานะทุกคนเนี่ยลงมาเยอะขนาดเนี้ยโอ้โอเคทุกคนเรียบร้อยแล้วภารกิจนะครับคงไม่ลงต่อนะนี่ลงมาเยอะแล้วแต่ต้องกลับขึ้นไปคิดว่าน่าจะเหนื่อยมากจากนี่ขึ้นไปนู่นคือไกลมากลงมาแป๊บเดียวแล้วขากลับน่าจะเหนื่อยนะฮะแล้วจะไปกินข้าวแล้วนะครับนี่คือจุดสวยมากๆของรอนดาต้องมานะฮะไปรู้นะฮะเขาปิด2 ทุ่มก็จริงแต่ว่าเข้าได้ครั้งสุดท้ายคือ 1:30 ซึ่งถ้าเราเดินมาตรงนี้เกือบทุ่มน่าจะ 1:30แหละเพราะตอนนี้2 ทุ่มพอดีฮะก็เลยยังมีคนอยู่ข้างในนิดหน่อยโอเคไฟนั่นเลยขากลับคือขึ้นเขาอะทุกคนไม่ไหวจริงเหนื่อยเกินเดี๋ยวถึงแล้วฮะโอ้ซื้อน้ำแป๊บนี่คือจุดที่ผมไปเมื่อกี้แล้วเขาปิดนะฮะเนี่ยมันจะเป็นแพลตฟอร์มแบบนี้ดูวิวได้ชัดๆโดยไม่ต้องลงไปเยอะขนาดนั้นก็ได้แต่มันปิดพอดีโอเค
นี่คือลอนด้านะครับ จากมุมสูงทั้งเมือง มากินร้านญี่ปุ่นซึ่งเราก็เดินมาคนนี้นี่กินข้าวดึกมากก็เป็นอาหารญี่ปุ่นที่พอใช้ได้แต่ว่ามันไม่ค่อยเหมือนอาหารญี่ปุ่น แบบอาหารญี่ปุ่นจริงๆนึกออกไหมเป็นอาหารญี่ปุ่นแบบกินตามเมืองนอกอะไรเงี้ยแต่ว่าก็คือเราว่าเปลี่ยนฟิลเพราะว่าผมมาที่ผมกินอาหารสเปนก็สลับไปสลับกับอาหารที่กินปกติ Different. Not Italy is originally, and Spain is different. Oh, different. So sweet and little bit sweet. In Italy is very strong. A lot of flavor to lemon. เขาบอกกันเลยครับ น้องมีแบบว่าพิเคอร์ให้ก็คือเป็นเลมอนเชลโล่ปกติเลมอนเชลโล่เราจะกินที่อิตาลีแบบหลังกินข้าวเสร็จช่วยย่อยพวกไดเจสอะไรอย่างงี้แต่ว่าที่สเปนคุณก็มีที่นี่ที่รอนด้า เขาก็เลยจะให้เรากิน ว่าเป็นยังไงว่าต่างจากที่ แล้วตอนแรกเอิร์นบอกจะไม่เอาแต่เขาบอกกินเถอะสเปเชียล for you นะ โอเค The name is Endrina. More typical in País Vasco. Yeah. And in all Spain, I have Endrina. But it's more typical in País Vasco. So this one must be more sour, right? What? Sour. Sour? And Or- I don't know. No. Okay. Get it. It's Try. sweet. Okay. It's sweet. Sweet and a little bit strong. Okay. In Spanish, we say salud. salud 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 เรากินด้วย It's one shot. one shot ด้วย Yeah. 33.5 Put here and keep. Yeah. Did you want coffee? Yes, please. And Sabatica. สวัสดีค่ะ Thank you. thank you Okay. It's good. มาครบเลยเนี่ย My name is Alex. Alex. Okay, nice to meet you. เล็กนะฮะนี่เรียบร้อยนะครับจ่ายแล้วนะฮะสะดวกสบาย 33.5 นะครับก็มันก็เด้งในจริงมันเด้งในโทรศัพท์แหละแต่ว่ามันเด้งมาที่นาฬิกาด้วยนะโอเค เรียบร้อยนะครับกินข้าวเสร็จแล้วนะฮะตอนแรกไม่มีคนเลย ตอนนี้เดินออกมาปุ๊บว้าวนะครับต้อง3 ทุ่มเท่านั้นนะคนออกมาเดินเล่นบรรยากาศตอนนี้คือเหมือน5 โมงเย็นบ้านเราอะแต่นี่คือ3 ทุ่มแล้วคือคนใช้ชีวิตดีเลย์กว่าเวลาบ้านเราเยอะ ก็คือกินข้าว2 ทุ่มนั่นแหละ3-4 ทุ่มเดินเล่นบางคนก็นั่งกินข้าวยาว4 ทุ่ม5 ทุ่มนะฮะเนี่ยตอนนี้เขาพาหมามาเดินเล่นกันจริงๆถ้าพูดตามหลักมันก็คือการใช้ชีวิตตามพระอาทิตย์แหละเวลาไม่ตรงกันเฉยๆแล้วก็พระอาทิตย์ในช่วงหน้าร้อนของโซนยุโรปมันก็ยาวขึ้นเร็วลงช้ามีเวลาทำอะไรเยอะกว่าสำหรับกลางวันถ้าสำหรับคนเที่ยวเนี่ยก็จะรู้สึกว่าชอบเพราะว่ามีเวลาเที่ยวเยอะ โอ๊ยยังไม่หมดอีก ใช่มีเวลาเที่ยวเยอะแต่ใครที่อยากเที่ยวกลางคืนไม่ต้องครับกินตั้งแต่ตอนสว่างได้เลย สบายๆโอเคครับกลับโรงแรมกันนะ จริงๆตอนแรกบอกว่าจะเข้าห้องนะครับแต่ยังเพราะว่าสิ่งนี้คืออะไรฮะ สิ่งนี้คือ Bassburn Cheesecake ซึ่งเป็นเค้กที่เป็น originally เกิดขึ้นที่สเปนแคว้นบาสก์ก็เลยชื่อ Bassburn Cheesecake แล้วนี่ไง ภาษาสเปนอันนี้ avocado แค่อยากกินกับอันนี้เฉยๆจะได้ไม่หวานภาษาสเปนอ่านว่า tarta de queso ถ้ามีมิชชั่นว่าเวลาไปเที่ยวประเทศไหนแล้วอยากกินสิ่งที่กำเนิดที่ประเทศนั้น อยากรู้ว่าแบบจริงๆแล้วเป็นยังไง อร่อยนะแต่หวานมากหวานแบบหวานอันนี้มันไม่ใช่ไอติมหรอ ทำถึงอะโวคาโด เปลือกแล้วคือไอติม มันก็คือกาแฟที่มีติด
ก็คือถ้าจะเรียกง่ายๆก็คือมันคือกาแฟที่ใส่ไอติม มันคืออะโฟกาโต นั่นแหละ It's not กาแฟ and I think but it's avocado แล้วมันคืออะไรอันเนี้ยน้ำมันคือน้ำอะไร กาแฟ แล้วใส่อะไรบ้างใส่ไอติมใช่ไหม วานิลาไอศครีม มันก็คือกาแฟใส่ไอติมเฮ้ยทุกคนแสงสีม่วงสวยมาก อันนี้ค่ะ วันนี้ไม่ได้ซูปโฟ ไม่มีคำศัพท์ใหม่เดี๋ยวเจอกันตอนบ่าย แต่ตอนนี้เราจะไปกินข้าวเช้าของโรงแรมรีสอร์ทไปอีกต้องรอคิวเพื่อเขาบอกขอสั่งไข่กับกาแฟ Can we order the day with her? Okay. มีชูริสเนี่ยค่ะ เอาไหมครับ มาสเปนต้องกินชูริส Okay, can I have one scrambled egg? And he has a fried egg. With bacon? With avocado. yes With bacon. Can I have one churros? อ้าว นี่อันนี้ชีสที่หวานได้ หรอชีสรอนด้าเฉพาะเลย thank you แล้วก็อันนี้เป็น churros นี่อาจารย์เขาจะให้เลือกรอบนะตอนจะกิน 8 โมง 9 โมง 10 โมง แต่คิดดูหรือว่าปกติเราจะไม่คุ้นชินกับการกินเบรคฟาสต์10 โมง ปกติร้านอาหารส่วนใหญ่อะโรงแรมอะก็คือ10 โมงจะปิดแล้วปิดหมายถึงว่าอาหารเช้าเบรคฟาสต์อะแต่ที่นี่คือ10 โมงสตาร์ทซึ่งอาจจะเป็นมาตรฐานส่วนใหญ่ในสเปนด้วยซ้ำซึ่งไม่แน่ใจเขาเริ่มต้นวันช้าจนเรารู้สึกว่าเราตื่นเช้าชูโรสนี่คือของสเปนความรู้อะไรอ้าวอะไร ได้มือ ใช้มือเหรอยังไงต่อขอจิ้มมันคืออะไรช็อกโกแลตหรอ ใช่ ปลากระโป๋มันต้องมีวัฒนธรรมหรือทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกันแน่นอน คนเกี่ยวที่มันจะมีแบบว่าโรยจินนามอนอะไรอย่างเงี้ยก็เท่าแบบนั้น โอเคทุกคนนะฮะตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางออกจากเมืองรอนดาแล้วนะครับเพื่อกลับไปเยือนเมืองมาลากานะฮะแล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับว่านี่เป็น2เมืองนะครับที่ทุกคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีแบบนี้อยู่ในโลกด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยเช่นเป็นเมืองที่แบบโหสร้างอยู่ใต้หินเลยหรือแม้แต่เมืองที่สร้างอยู่บนหน้าผาสูงขนาดนี้ครับแล้วมีสะพานสวยมากอย่างรอนดานะก็ใครสนใจครับสามารถมาเที่ยวตามรอยได้นะครับและแน่นอนนะครับว่าไปเที่ยวไหนทั้งทีครับต้องมีนี่ฮะU-Trip ใบนี้เลยนะครับผมทุกคนนะฮะก็การใช้จ่ายนะครับไม่ต้องกังวลนะครับไม่ต้องมาคอยถือเงินสดนะครับหรือว่าต้องมานั่งกดเครื่องคิดเลขนะครับคำนวณให้มันปวดหัวครับจ่ายปุ๊บรู้ยอดปั๊บแถมยังใช้จ่ายได้ด้วยเรทที่ดีที่สุดถึง150สกุลเงินทั่วโลกนะครับหรือว่าใครเนี่ยอยากแลกเก็บไว้ก่อนนะครับมีให้แลกล่วงหน้ามากถึง10สกุลเงินเพราะฉะนั้นนะครับใครยังไม่มี Multi Currency Wallet นะครับอย่าง U-Trip ใบนี้นะฮะก็สามารถเข้าไปโหลดแอป U-Trip ได้เลยนะครับที่ App Store หรือว่า Play Store ก็ได้นะครับผมแล้วก็จากนั้นนะครับเข้าไปยืนยันตัวตนผ่านทาง K Plus ครับโอ้ง่ายมากรอ 5-7 วันครับบัตรใบนี้ทุกคนจะถูกส่งมาที่บ้านทุกคนทันทีนะครับหรือง่ายกว่านั้นครับกดลิงก์ที่เราแปะเอาไว้ด้านล่างก็ได้เหมือนกันนะครับไปสมัครมาใช้กันนะครับก็ต้องบอกเลยว่ามีใบนี้ใบเดียวนะครับทั้งสะดวกนะครับแล้วก็เดินทางง่ายใช้จ่ายได้สะดวกแน่นอนนะทุกคนโอเคอย่างที่บอกไปครับเรทที่ดีที่สุดแบบนี้ทุกคนต้องอย่าลืมนะไปใช้กันแล้วก็ลืมบอกไปว่าถ้าเกิดว่ามีเคสไหนที่แบบเฮ้ยเราไปบางประเทศแล้วแบบมันไม่มีให้ใช้บัตรนะครับเราก็สามารถเอาบัตรนี้นะครับไปกดเงินสดได้ที่ตู้ ATM ที่เขาแนะนำนะครับได้เหมือนกันนะอันนี้สะดวกมากเดี๋ยวตอนนี้จะไปแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบาย
และตอนนี้นะครับถ้าใครกำลังดูใน YouTube อยู่นะครับเรามี Membership นะครับเปิดให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาสมัครกันแล้วนะเดือนละประมาณ80 บาทครับคุณจะได้รับเป็นอีโมจิพิเศษที่ใช้ได้เฉพาะสมาชิกและมี Loyalty Badge นะครับซึ่งเป็นชาวบ้านวิลสันนะครับซึ่งแต่ละอันนะครับจะไม่เหมือนกันนะก็จะบอกว่าคุณเป็นผู้สนับสนุนเรามาแล้วกี่เดือนนะครับและเดี๋ยวในอนาคตครับเราอาจจะมีคอนเทนต์พิเศษนะครับสำหรับเมมเบอร์ด้วยครับก็รอติดตามกันนะเพราะฉะนั้นนะครับใครอยากสนับสนุนเรากับทีมงานครับไปกดสมัครเลย